สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำครับเป็นแกลลอนพลาสติกใสแกลลอน6 ลิตรนะครับผมบรรจุน้ำ6 ลิตรหลังจากดื่มกินกันแล้วทีเนี้ยตัวแกลลอนมันน่ากลับมาใช้ประโยชน์ได้ครับโดยตัวที่เนื้อพลาสติกยังค่อนข้างดีอยู่นะครับสภาพยังไม่บุบสลายครับยังไงก็กลับมาทำกันครับโอเคครับติดตามชมนะครับจากแกลลอนพลาสติกแกลลอน6 ลิตรครับผม